ันซินโดนท็อปเย้าวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเล่นเพลงแดงกับเขียวแบบใช้คาโป้นะครับฉบับรวบรัดนะครับเนื่องจากผมเคยทำคลิปเพลงแดงกับเขียวคลิปนั้นเนี่ยผมจะอธิบายเรื่องการใช้คาโป้ด้วยเพราะว่าเป็นการเปิดซิงใช้คาโป้ครั้งแรกของผมแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยเพื่อความสะดวกและรวดเร็วในการค้นหาเผื่อเพื่อนๆมือใหม่อยากจะเล่นเพลงนี้แบบที่แบบง่ายๆนะครับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้คาโป้กับเพลงแดงกับเขียวนะครับก็คือตอนแรกเนี่ยถ้าเพื่อนๆไม่ใช่คาโป้เนี่ยมันก็จะต้องเล่นประมาณคอร์ดทาบทั้งหมดเลยก็มีคอร์ด G minor คอร์ด F คอร์ด C minor คอร์ด E flat แล้วคอร์ด F อีกทีหนึ่งซึ่งเวลาเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะปวดมือมากเพราะว่ามันเป็นคอร์ดทาบทั้งหมดเลยแล้วก็ทั้งเพลงด้วยนะครับผมฉะนั้นเนี่ยวิธีการโกงของเราง่ายๆนะครับเราก็ต้องมีคาโป้1อันนะครับแล้วก็คาโป้แล้วก็หนีบไว้เฟสที่3นะครับหนีบให้มันเกือบๆชิดเฟดนะครับด้านทางด้านขวาไม่ต้องชิดมากนะครับแล้วคราวนี้คอร์ดที่จะเล่นก็จะเปลี่ยนใหม่หมดเลยเป็นฟอร์มคอร์ดแบบว่าคอร์ดเปิดนะครับที่เพื่อนๆน่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับก็คือคอร์ดนะครับเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับฟอร์มคอร์ดก็จะเป็นคอร์ดแรกเป็น E minor ครับนี่น่าจะจับกันเป็นทุกคนนะฮะก็ตามนี้เลยนะครับผมนิ้วชี้ไม่ได้จับนิ้วกลางสายที่5ช่องที่5นะครับแล้วนิ้วนางสายที่4ช่องที่5นะครับ E minor นะครับดีด6สายเลยคอร์ดที่2นะครับจะเป็นคอร์ด D อันนี้ดี4สายนะครับเริ่มตั้งแต่สาย4นะครับสาย4เป็นสายเปล่านะครับแล้วก็สายนิ้วชี้อยู่ที่สาย3ช่องที่5แล้วก็นิ้วนางอยู่ที่สาย2ช่องที่6แล้วก็นิ้วกลางอยู่ที่สาย1ช่องที่5จะเป็นอย่างนี้นะครับต่อมาคอร์ดที่3จะเป็นคอร์ด A minor นะครับนี้เล่น5สายนะครับสาย5เป็นสายเปล่าแล้วก็นิ้วกลางนะครับสายที่4ช่องที่5นิ้วนางสายที่3ช่องที่5นิ้วชี้สายที่2ช่องที่4แล้วก็สาย1เป็นสายเปล่าครับเป็นคอร์ด A minor ต่อมาเป็นคอร์ด C นะครับอันนี้เล่น5สายเหมือนกันนิ้วนางอยู่ที่สายที่5ช่องที่6นะครับนิ้วกลางอยู่ที่สายที่4ช่องที่5นิ้วแล้วก็นิ้วชี้อยู่ที่สายที่2ช่องที่4แล้วเราก็เปิดสาย3กับสาย1ไว้แล้วก็จับอย่างนี้คอร์ด C นะครับแล้วก็คอร์ด D แบบพี่แนะนำไปแล้วทั้งหมดก็จะเป็น E minor แล้วก็คอร์ด D แล้วก็ A minor แล้วก็ C แล้วก็ D แล้วก็วนกลับมาเหมือนเดิมเป็น E minor เหมือนเดิมนะครับสรุปให้ฟังอีกครั้งนะครับก็มีคอร์ด E minor คอร์ด D A minor แล้วก็ C D อย่างละครึ่งครับวิธีการดีดก็ลงขึ้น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 ลงลงขึ้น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 ลงประมาณนี้นะครับลงขึ้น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 ลงลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้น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 ลงแล้วก็ลงขึ้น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 ลงลงขึ้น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 ลงประมาณนี้นะครับน่าจะตรงจุดมากกว่านะครับเพราะว่าอันนี้จะไม่อธิบายเรื่องการใช้คาโป้เดี๋ยวจะเน้นไปที่เพลงนี้แบบใช้คาโป้ประมาณนี้แล้วกันครับหวังว่าน่าจะเป็นแนวทางสำหรับคนที่กำลังฝึกเล่นเพลงนี้นะครับอันนี้คอร์ดจับง่ายเลยเพราะว่าเราใช้คาโป้ช่วยโอเควันนี้มาแนะนำเพลงเท่านี้ครับเพื่อนๆคลิปหน้าครับสวัสดีครับYeah!